ตรงนี้เป็นจุดที่เราจะเดินลอดใต้นครวัดนครธมซึ่งเป็นสิ่งที่รัชกาลที่ 4ท่านทรงสร้างไว้ทีนี้เขามีความเชื่อว่าการที่ได้ลอดตรงนี้สิ่งอะไรที่มันไม่ดีติดตัวเนี่ยมันจะหลุดออกอันนี้มันเป็นพายรสทัฟเฟิลอะไรก็ไม่รู้คือกูอ่ะเคยกินเคยกินไอ้นี่เคยกินคุกกี้ร้านอร่อยมาก แต่ว่ารสที่กูกินอ่ะมันหมดใช่ไหมคุกกี้คุกกี้ได้ตัดไปทิ้งดูสิเปิ้ลน่ะชวนมาแล้วก็มาสายต้องไปนั่งรอทำไมได้คนเกิดปีมะเสงก็ยังชื่อเข่งด้วยมาตั้งแต่เมื่อวานแต่กูยังกินไม่ได้เลยนะกูอยู่กับปีมะเสงมา40 กว่าปีไม่ได้เลยตรวจมรณะบาปอย่าไปเดินเข้าคุณเป็นใครคะอย่าไปรู้จักโอ้พี่ร้านเถอะมาป้าทักคนผิดหรือเปล่าป้าทักคนผิดหรือเปล่าเธออย่าไปโดนตัวเขาสิมีคนหัวบานกว่าตัวเองสวัสดีปีใหม่ครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็ได้พาเพื่อนๆของผมเนี่ยมาไหว้พระขอพรกันที่วัดพระแก้วนะครับหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่ามีจุดลึกลับภายในวัดพระแก้วนะครับตามไปดูกันเลยครับหมอปลาก่อนดิเอาหน่อยดินี่ห้องน้ำที่บ้านก็ผสมอาบน้ำดื่มก็ผสมกินก่อนนอนตอนหลับใช้แบบไอ้นี่ไงฟู้ดเกตใช้แบบฟู้ดเกตแล้วก็กินใช่ปะนี่ตรงนี้จะมีเคล็ดลับมาบอกกันนิดนะครับหลังจากที่เราได้กราบไหว้องค์พระแก้วมรกตเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เดินต่อมาอีกนิดนะครับทางด้านหลังของพระอุโบสถจะมีหินแกะสลักซึ่งมีอายุหลายร้อยปีเลยทีเดียวนะครับเป็นรูปปั้นแกะสลักขององค์เจ้าแม่กวนอิมก็แอบได้ยินมาว่าคนที่ได้มากราบไหว้องค์เจ้าแม่กวนอิมเนี่ยก็สำเร็จกันไปหลายคนเลยนะครับตรงนี้เป็นจุดที่เราจะเดินลอดใต้นครวัดนครธมซึ่งเป็นสิ่งที่รัชกาลที่ 4ท่านทรงให้สร้างไว้ข้างบนทีนี้เขามีความเชื่อว่าการที่ได้ลอดตรงนี้สิ่งอะไรที่มันไม่ดีติดตัวเนี่ยมันจะหลุดออกก่อนลอดเนี่ยให้ท่องนะโม3 จบแล้วก็
อธิษฐานขอในสิ่งที่อยากได้แล้วก็วางเหรียญข้างบนเป็นค่าผ่านทาง เราจะเดิน อธิษฐานก่อนแล้วค่อยวาง ใช่ใช่ เหรียญอะไรก็ได้ใช่ไหม เหรียญอะไรก็ได้ แล้วตอนที่เราเดินลอดเนี่ยให้กั้นหายใจ ไปจนสุดทางนะ ใช่เค้งก็จะรอดไม่เข้าเพราะว่าสิ่งไม่ดี เออไปจนสุดทางแล้วก็ทำทั้งหมด3 ครั้ง เห็นไหมนี่ฉันช่วยโอ้ อ้าว นะ โอเคพร้อมเจงเขาจะไปแล้ว ไปแล้วเหรอ ไปดีนะเพื่อน ไปกั้นหายใจนะจะเจอสิ่งที่ดีแล้ว